ว่านนพเก้าเนี่ยครับตอนเด็กเคยเอามาทาแผลนะมันจะเป็นต้นๆแบบนี้นะฮะเวลาตอนเด็กๆเนี่ยบ้านผมมันจะปลูกอยู่หน้าบ้านเนาะมันจะปลูกตัวเนี้ยตัวว่านนพเก้าแบบนี้ต้นหนึ่งนะครับหน้าบ้านกับเมื่อก่อนมันจะมีอีกต้นหนึ่งมันจะเป็นว่านเหมือนกันมันจะเป็นตระกูลเดียวกันนะมันจะเป็นว่านหนุมานนะครับเหมือนกันถ้าแบบมีแผลมีดบาดอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าแผลสดๆเนี่ยวิ่งเล่นหกล้มพวกนี้คนเฒ่าคนแก่เมื่อก่อนเขาจะเอาพวกนี้หักนะครับหักที่ก้านนะแล้วก็เอาน้ำยางเนี่ยมาหยอดบริเวณที่มันเป็นแผลสดๆนะครับมันจะเป็นเหมือนเคลือบเดี๋ยวนี้มันจะเหมือนตัวเคลือบของญี่ปุ่นนะฮะเคยเห็นไหมเอ่ยที่มันจะเป็นตัวหยอดเวลาที่มีแผลฮะเหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็เคลือบแบบนั้นเหมือนกันนะแล้วก็แสบเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเลยบางคนเขาก็เรียกไอ้ต้นนี้ว่าต้นทิงเจอนะ ทิงเจอต้นนะแต่ว่าบางชื่อก็เรียกฝิ่นต้นนะครับแต่เมื่อก่อนผมไม่รู้จักนะว่าเขาชื่ออะไรนะครับจริงๆเขาเป็นไม้โบราณเนาะอยู่กับคู่บ้านคู่เมืองมานานมากแล้วนะครับเกิดมาก็เคยเห็นเลยต้นแบบนี้นะฮะเป็นไม้พื้นบ้านเนาะแล้วก็ผมถามคนเฒ่าคนแก่แหละเขาปลูกเขาชอบปลูกไว้หน้าบ้านเพราะเขาบอกว่ามันเป็นไม้มงคลอย่างชื่อกลางชื่อหลักเนี่ยเขาเรียกว่าว่านนพเก้านพก็คือเก้าเหมือนกันนะครับนพเก้ากับอัญมณีเนี่ยคล้ายๆกันนะครับมันจะเป็นพวกอัญมณีแบบนพเก้าพวกพลอยพวกอะไรพวกนี้นะครับการปลูกต้นแบบนี้เวลามันออกลูกนะลูกมันจะออกสีแดงๆนะครับแต่ลูกเนี่ยกินไม่ได้นะระวังนะครับลูกมันมีพิษนะแต่ว่าเวลาปลูกเนี่ยลูกเขาจะคล้ายเป็นเม็ดแดงๆเป็นแฉกๆเหมือนพลอยคนโบราณเขาก็ถือว่ามันเป็นเหมือนอัญมณีตั้งอยู่ที่หน้าบ้านประมาณนี้นะครับปลูกแล้วจะเกิดความมั่งคั่งอะไรแบบนี้สร้างความเจริญรุ่งเรืองพวกนี้เนาะมันเป็นความเชื่อนะครับแล้วก็ตัวใบผมยกให้ดูอีกทีนึงนะตัวใบเห็นไหมฮะมันจะเป็นแฉกๆแบบนี้มันจะเป็นแฉกแบบ7แฉกถึงประมาณสัก11แฉกประมาณนี้นะครับแล้วก็คนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะนับ9นะว่าใบเนี่ยมันจะมี9แฉกนะครับซึ่งเลข9เนี่ยเขาก็หมายถึงความก้าวหน้าเนาะความอายุยืนพวกนี้นะครับแต่สำคัญหลักๆคือเขาปลูกไว้ภายในบ้านหรือว่าหน้าบ้านแบบนี้นะครับเรื่องของความมงคลผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกมันมีสรรพคุณทางยานะครับคือเมื่อก่อนเนาะตอนเด็กเนี่ยเราไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้นั่งเล่นเกมในบนคอมอะไรพวกนี้นะครับเด็กมันก็จะวิ่งเล่นนะตามภาษานะครับหน้าบ้านหลังบ้านตามบริเวณถนนกระโดดเชือกกันบริเวณลานหน้าบ้านพวกนี้นะครับนี่มันก็จะเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยอุบัติเหตุก็ไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรนะครับล้มบ้างแผลถลอกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันก็เด็ดง่ายนะครับเด็ดปุ๊บทาปั๊บนะฮะแห้งเลยแห้งติดแผลเลยนะครับระงับเลือดอะไรพวกนี้นะใช้ได้หมดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหแผลลึกแบบอันนั้นไปโรงพยาบาลนะครับมันสมานแผลได้ค่อนข้างดีนะแต่ถ้าแผลลึกก็อย่างที่บอกไปโรงพยาบาลนะครับถ้าแผลแบบเล็กๆน้อยๆมีดบาดนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้เลยนะเขาถึงเรียกว่าต้นทิงเจอนะครับแล้วเวลาปลูกเนาะตัวนี้มันเป็นพืชที่ชอบแดดมากนะครับชอบแดดจัดๆเลยเวลาปลูกก็ให้มันโดนแดดหน่อยนะครับทิศไหนก็ได้ทิศตะวันออกก็ได้นะครับหรือว่าปลูกเลยออกมาจากตัวบ้านนิดหน่อยนะครับให้มันโดนแดดอ่ะเขาชอบแล้วเขาจะพุ่งไวนะครับนี่อันเนี้ยพึ่งช้ำนะครับนี่ถุงดำแค่นี้เองนะครับตัวยางเนี่ยมันใช้ได้นะครับแต่บางคนที่แพ้เนี่ยไม่แนะนำนะระวังนะครับลองไปเทสดูก่อนก็ได้ถ้ามันคันๆเนี่ยเราก็อย่าไปใช้นะครับถ้ามียามีอะไรปกติตามสามัญที่มันอยู่ในบ้านเนี่ยก็ใช้ยาทั่วไปดีกว่านะครับไอ้พวกนี้มันสมัยโบราณเนาะสมัยเด็กเมื่อก่อนมันไม่มียาอะไรพวกนั้นนะครับยาสมานพงสมานแผลมันหายากนะครับบ้านผมบ้านนอกวิ่งเล่นหกล้มมาก็พวกนี้แหละไปก็ไปหาใบสาบเสือมาทุบนะครับเอามาอุดแผลอะไรพวกนี้มันเด็กสมัยเมื่อก่อนแล้วนะครับปัจจุบันก็บาดแผลนิดหน่อยเราใช้ปัตเตอร์อะไรที่มันปลอดภัยไปเลยดีกว่าเนาะจริงๆมันเป็นตัวยานะทั้งต้นทั้งเปลือกนะครับอย่างเปลือกมันเนี่ยแก้ปวดปวดเมื่อยนะครับแก้พวกลมพวกโลหิตอะไรพวกนี้ใครปวดข้อปวดฝีก็ดึงตัวเง่าตัวอะไรออกมานะครับเอามาใช้แต่อย่างว่านะครับสมุนไพรเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะครับจะใช้จะอะไรก็ควรไปปรึกษาควรไปหาหมอหาโรงพยาบาลที่มันชัดเจนนะครับพวกนี้มันเป็นแบบปลูกสวยงามนะเดี๋ยวนี้นะครับอย่าไปใช้ทางสรรพคุณทางยาอะไรพวกนั้นนะครับตัวต้นเนี่ยถ้าปลูกดีๆมันสูงมากนะมันเป็นไม้พุ่มนะครับไม้พุ่มแบบกึ่งไม้ยืนต้นเลยแต่เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับมันจะคล้ายๆกับพวกต้นมะละกอนะฮะตัวโครงตัวใบตัวลำต้นมันนะแต่มันจะเล็กกว่าต้นมะละกอแต่ว่าแกนเนี่ยมันจะแข็งกว่ามะละกอเนี่ยแกนมันจะกลวงนะครับแต่พวกเนี้ยอันเนี้ยมันมีแกนต้นนะถ้าปลูกไว้กลางแจ้งเนี่ยมันโตค่อนข้างดีนะครับโอ้โหไปประมาณ 2-3 เมตรนะถ้าแก่มากจริงๆก็5เมตร6เมตรได้นะครับสูงและที่สำคัญมันปลูกง่ายตายยากนะครับมันเป็นไม้แบบอวบน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงนะครับต้นมันจะอวบๆแบบนี้เห็นไหมมันจะคล้ายๆพืชอวบน้ำแบบนี้เลยนะครับเวลาหน้าแล้งเนี่ยไม่มีปัญหาบ้านผมเนี่ยปลูกสมัยเด็กเนี่ย
เท่าที่ระลึกแล้วก็จำได้นะครับไม่เคยรดน้ำนะครับมันก็อยู่รอดปลอดภัยของมันตามปกติเนาะแล้วทีนี้เขาเทถนนนะครับเขาก็เลยตัดไปรากเนี่ยมันจะคล้ายมะละกอแต่ว่ามันจะไม่ช้อนชัยลึกขนาดนั้นนะครับแล้วมันจะไม่ได้แผ่ไกลเหมือนตัวรากมะละกอเนาะมันไม่ได้ไปเจาะปูนเจาะดินขนาดนั้นนะครับคล้ายๆกันตัวรากนะครับเนี่ยแต่รากมันจะเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงนะครับเวลาเราปลูกเนี่ยปลูกได้ทุกดินนะดินแข็งดินที่มีหินอะไรพวกนี้ปลูกได้นะครับยกเว้นดินดานแบบดานลึกดานแข็งเป๊กอันนี้พวกนี้ก็มันปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งขนาดตัวเนี้ยก็ค่อนข้างทนนะใครที่ต้องการไปปลูกนะครับเวลาจะขยายพันธุ์แนะนำใช้เมล็ดนะครับมันง่ายคือปลูกไปสักพักเนี่ยสักปี2 ปีเนี่ยมันจะมีเมล็ดนะครับมันจะมีเม็ดหัวออกมาแดงๆเนาะแล้วก็เอาเมล็ดตัวนั้นไปเพาะก็ได้แต่เมล็ดนี่กินไม่ได้นะครับห้ามกินนะเมล็ดมันจะมีพิษนะครับใครที่ชอบลองไปปลูกนะครับตัวต้นเนี่ยมันจะออกสีเทาๆนิดนึงปนเขียวนะครับเป็นกึ่งไม้อวบน้ำแล้วก็ตัวใบเนี่ยมันจะเขียวเลยนะครับส่วนตัวดอกมันจะแผ่ออกมาแบบนี้นะครับเป็นสีแดงๆแล้วหัวลูกของมันเนี่ยมันจะเหมือนอัญมณีเลยลอยขึ้นมาจากตัวแผ่มันจะเหมือนดอกปะการังนะฮะแล้วข้างบนก็จะมีลูกสีแดงๆโผล่ขึ้นมาลูกมันเนี่ยตอนที่ยังไม่สุกนะตอนที่เริ่มออกมามันจะเป็นสีเขียวนะครับจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วพอสุกดีหรือว่าสวยเลยเนี่ยจะออกเป็นเม็ดสีแดงออกเป็นหัวลูกสีแดงนะครับคนโบราณเขาเลยคิดว่ามันเป็นนพเก้ามันเป็นพลอยพวกนี้นะครับเลยปลูกไว้หน้าบ้านพวกไม้ประดับพวกนี้นะครับก็อยากจะให้ปลูกให้เพาะให้พันธุ์กันนะแล้วก็ขยายกันไปเยอะๆนะครับบางพื้นที่มันก็ไม่ค่อยมีให้เห็นละแบบนี้นะครับบางไม้บางพันธุ์มันก็เป็นไม้โบราณนะครับหายากแล้วเหมือนกันนะฮะพวกนี้ถ้าปลูกได้ก็โอเคนะมันดูแลไม่ยากนะครับปลูกได้ทุกที่ขอแค่มีแดดนะครับมีแดดเนี่ยเขาชอบมากใบเขาจะเขียวเขาจะสดแบบนี้นะครับอันนี้บนใบเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับใต้ใบมันจะเป็นออกสีขาวแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะฮะแล้วมันไม่รกนะต้นเขามันโปร่งนะครับแบบนี้โปร่งเลยนะครับต้นเขาจะยืดขึ้นไปนะแล้วมันจะโปร่งนะครับใบมันก็เป็นแฉกๆแบบนี้สวยนะครับแตกยอดแตกกิ่งง่ายคือมันปลูกแล้วมันดูแลไม่เยอะนะครับลงกระถางก็ได้หรือว่าจะปลูกลงดินก็ได้นะครับถ้าอยากให้โตขึ้นพุ่มสูงเนี่ยลงดินนะครับแต่ถ้าใครไม่มีพื้นที่นะปลูกลงกระถางก็ได้สำคัญคือมันไม่รกเนี่ยมันเลยดูเหมาะกับการปลูกหน้าบ้านนะครับเราไม่ต้องดูแลอะไรเยอะและที่สำคัญถ้ามันรกเนี่ยพวกงูพวกสัตว์พวกอะไรพันเลื้อยมันขึ้นมามันเยอะนะครับถาวรเนาะพอมันโปร่งเนี่ยมันจะได้ดูสบายตานะครับเพราะเมล็ดง่ายแล้วมันติดง่ายนะครับเอาไปปลูกต้นนึงเนี่ยเลี้ยงมันให้โตสัก2 ปี 3 ปีพอมันเริ่มดกเริ่มออกลูกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะขยายพันธุ์ของมันเองนะครับลูกที่มันร่วงลงมาเนี่ยโดนน้ำโดนฝนนิดหน่อยมันก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่เนาะก็จะกลายเป็นต้นเล็กๆขึ้นมานะครับตัดทิ้งก็ได้ถ้าใครไม่อยากให้มันรกหรือว่าไม่อยากให้มันเยอะมากนะครับดอกนึงช่อนึงเนาะมันออกมาเป็นแผ่แบบนี้เลยนะครับดอกนึงเนี่ยมันก็จะติดลูกประมาณ3 หัว 4 หัวพวกนี้นะครับมันก็จะลอยๆเป็นหัวขึ้นมาสวยเลี้ยงไม่ยากด้วยใครชอบไม้โบราณนะครับหรือว่าต้องการไม้หายากไม้แบบดูแลง่ายๆแบบนี้นะแนะนำนะครับแทบไม่ต้องรดน้ำเลยมันเป็นไม้อวบน้ำนะครับคืออย่างที่ผมบอกเนาะบ้านผมเมื่อก่อนมันหน้าบ้านมันเป็นแบบหินนะครับมันเป็นแบบหินลูกรังนะครับแล้วก็ยาวลงมาข้างล่างนะครับตรงเนี้ยมันจะปลูกต้นพวกนี้ทิ้งไว้นะครับไม่เคยรดน้ำเลยอาศัยฝนอาศัยฟ้าอย่างเดียวนะครับงอกแล้วก็งอกเลยเนาะต้นเก่าก็ยังอยู่ต้นใหม่มันก็ร่วงมาเรื่อยๆนะครับลูกมันร่วงลงมาแต่ละปีแต่ละฤดูเนาะมันก็ผุดต้นเล็กขึ้นมานะครับแทบจะถอนทิ้งนะสมัยเมื่อก่อนนะครับแล้วทีนี้พอทำถนนเข้าบ้านเนี่ยมันต้องเทปูนเนาะก็ต้องตัดพวกนี้ออกไปนะครับมันก็ล้มหายตายจากไปนะครับตามกาลเวลาทีนี้พอโตขึ้นมาก็เริ่มหามาปลูกใหม่นะครับเนี่ยพอเราโตขึ้นมานะมันก็หวนหาอะไรเก่าๆโบราณแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นที่เราเคยเล่นสมัยเมื่อก่อนนะครับเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละฮะอาจจะแบบไปในเมืองแล้วรู้สึกว่าโอ้แสงสีมันดีจังนะเดี๋ยวสักพักครับอีกไม่นานนะพอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวทุกอย่างมันเริ่มอยู่ได้เริ่มคิดเริ่มนั่นเริ่มนี่เริ่มจะกลับมาละเริ่มจะกลับมาหาอะไรเก่าๆเพลงนะเพลงก็เริ่มใช่ไหมเพลงก็กลับมาฟังเพลงเก่านะครับหนังอย่างเงี้ยหนังใหม่ก็ดูแต่บางทีก็รู้สึกอยากดูหนังเก่าๆ อยากดูละครเรื่องเก่าอะไรเงี้ยผู้กองยอดรักเนี่ยผมจะกลับมาดูนะต้นปีผมก็กลับมาดูแบบเนี้ยนะฮะเพลงก็เพลงเก่าๆอะไรกลับมาฟังนะครับบรรยากาศเก่าๆสมัยที่เรายังเป็นเด็กสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ยมันสวยและมันสวยงามอยู่ในจินตนาการของเรานะครับในความทรงจำเนาะอย่างต้นไม้ก็เหมือนกันสมัยเด็กเนี่ยเราเคยมีต้นไหนเราเคยบ้านเคยเลี้ยงตัวอะไรเคยเลี้ยงพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะหวนคิดถึงมันนะครับเราก็จะเอากลับมาปลูกเนาะมันเริ่มแก่แล้วก็เริ่มอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นทุกคนนะผมเชื่อว่าเป็นทุกคนนะครับความศิวิไลมันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับช่วงแบบค้นหาตัวเองค้นหานั่นค้นหานี่ค้นหาทรัพย์สินเงินทองนะครับแต่พออยู่ตัวแล้วก็สักพักมันจะกลับมาเองนะครับลองดูนะฮะใครอยากเอาไปปลูกนะแบบเลี้ยงง่ายๆลองใช้แบบนี้ได้เลยนะดินไอ้ดูตัวดินนี่ครับอันนี้ดินแทบจะแบบอันนี้ผมใช้ดินกับแกลบนะครับแค่นั้นเองนะแทบจะไม่มีอะไรอื่นเลยนะครับคือปกติเนี่ยตัวดินปลูกนะผมบอกสูตรให้นะครับตัวดินปลูกเนี่ยมันจะมีแค่ดินร่วนนะครับหรือใช้พวกดินใบก้ามปูก็ได้นะจะได้ง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีพวกปุ๋ยคอกนะครับแล้วส่วนอีกวัสดุเพื่อสร้างความโปร่งเนี่ยจะใช้แกลบก็ได้ใครบ้านใครใกล้แกลบใกล้โรงอะไรพวกนี้นะครับใช้แกลบก็ง่ายจะใช้พวกแกลบดำก็ได้นะครับได้หมดได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องยุ่งยากเอาวัสดุที่มันโปร่งๆนะ1 อันนะครับแล้วก็ปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกพวกนี้นะครับอีก1 ส่วนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนพื้นฐานจะดินก็ได้จะอะไรก็ได้นะครับวัสดุปลูกเนาะแค่นี้เองนะครับผสมกันอัตราส่วนเนี่ยแล้วแต่พืชแล้วแต่พันธุ์นะครับถ้ามันเป็นไม้ยืนต้นไม้ที่รากเขาค่อนข้างลึกหรือว่าต้องการการยืนหยัดนานๆแบบนี้นะครับเราจะใส่ดินเยอะหน่อยนะครับอาจจะดินสัก3 ส่วนแกลบส่วนหนึ่งปุ๋ยหมักส่วนหนึ่งแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันเป็นพืชแบบระยะสั้นหรือว่าพืชเลี่ยดินพืชหากินบนดินเนี่ยนะครับอาจจะลดปริมาณดินลงมาเนาะให้มันน้อยลงมาหน่อยแล้วแต่พืชนะครับอันนี้แล้วแต่พืชจริงๆแต่หลักๆมี3 อย่างนะครับวัสดุปลูกดินพวกนี้นะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักอีกส่วนหนึ่งก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับเป็นวัสดุโปร่งอะไรก็ได้หาอะไรง่ายๆได้หมดนะครับแกลบมันง่ายก็เอาแกลบนะครับ